Kira beli, oh saya. Kok hanya 4 lagi? Iya, susah. Akan pujuk dalam sana. Memang tumben nih, tapi ada banyak kan. Tidak ya tumben kan ni. Iya. Sini.ภาพรวมในวันนี้ประมาณ30หลังคาเรือนในเฉพาะพื้นที่โคกเคียนที่ได้รับความเสียหายนะครับในเบื้องต้นแต่ในจำนวน30หลังคาเรือนนั้นก็คือเป็นในลักษณะความเสียหายในเรื่องของกระเบื้องนะครับที่อยู่อาศัยนะครับของพี่น้องประชาชนซึ่งในเบื้องต้นนะครับทางอบต.ก็จะช่วยบรรเทานะครับในระดับหนึ่งและก็ที่เกินความสามารถก็จะส่งให้กับอำเภอนะครับปป.จังหวัดและก็ผู้ว่าราชการจังหวัดเป็นผู้สั่งการในเรื่องของการเยียวยาตามลำดับต่อไปครับ